สวัสดีครับเพื่อนๆชาวมอเตอร์ไซค์ทุกคนวันนี้พบกับ EPT Channel ในเรื่องของ Friction Zone หรือว่าการค้นหาการทำความเข้าใจการทำความรู้จักกับ Friction Zone หรือว่าจุดตัดต่อกำลังของเครื่องยนต์ลงไปสู่ล้อหลังนะครับปกติมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีเรื่องของชุดคลัตช์ก็คือชุดควบคุมการถ่ายกำลังจากเครื่องยนต์ลงไปสู่ล้อหลังคลัตช์ฝั่งซ้ายของ Handlebar ก้านบีบคลัตช์มันจะมีอยู่3 ระดับหลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันมีแค่2 ระดับก็คือปิดกับเปิดจริงๆมันมี3คือจังหวะที่2ด้วยนะครับจังหวะแรกคือจังหวะที่1คือคุณกำคลัตช์หมดนั่นหมายความว่าไม่มีการส่งกำลังจากเครื่องยนต์ลงไปสู่ล้อหลังจังหวะที่3คือการปล่อยหมดมีการถ่ายกำลังจากเครื่องยนต์ลงไปสู่ล้อหลัง 100% นะครับแต่จังหวะที่2ก็คือจังหวะที่ชุดคลัตช์เริ่มมีการจับในศัพท์มอเตอร์ไซค์นะฮะหรือเริ่มมีการถ่ายกำลังจากเครื่องยนต์ลงไปสู่ล้อหลังนั่นคือจุดที่เราจะมาค้นหาหรือทำความคุ้นเคยกันในวันนี้ฝึกกันยังไงเบื้องต้นอาจจะเป็นพื้นราบก่อนนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์เกียร์1ใช้แค่รอบเครื่องยนต์เดินเบาปกติเนี่ยรอบเครื่องยนต์เดินเบาของมอเตอร์ไซค์ทั่วไปอยู่ที่ประมาณ1,000 ต้นๆต่อนาทีนะครับย้ำนะครับว่ายังไม่จำเป็นต้องใช้คันเร่งหรือใช้รอบมากกว่ารอบเดินเบาเมื่อคุณพร้อมค่อยๆปล่อยคลัตช์ออกไปนะครับจากจังหวะที่1ก็คือกำหมดค่อยๆปล่อยนิ้วออกไปหาจังหวะที่เครื่องยนต์เริ่มมีการถ่ายกำลังนะครับพอรถเริ่มขึ้นตัวกำคลัตช์เพื่อตัดกำลังแล้วเริ่มใหม่ทำซ้ำๆจนตัวคุณเริ่มคุ้นเคยว่าจังหวะไหนของมือจังหวะไหนของเสียงเครื่องยนต์ที่รถเริ่มมีการขยับถ้าคุณปล่อยมากรถก็จะเริ่มเคลื่อนที่ไวถ้าคุณปล่อยแต่น้อยมันจะเคลื่อนที่ช้าคุณสามารถควบคุมได้ย้ำว่านี่คือการทดลองหาการถ่ายกำลังของเครื่องยนต์ไม่ใช่การเลียคลัตช์การเลียคลัตช์ก็คือการใช้รอบเครื่องยนต์สูงกับการผสมกับการตัดต่อกำลังแบบนี้นั่นจะส่งผลเสียต่อการทำงานของชุดคลัตช์ให้มีความเสียหายแต่นี่เราเล่นกับรอบเครื่องยนต์เดินเบาไม่มีความเสียหายแน่นอนโดยเฉพาะเครื่องยนต์ใหญ่ๆซึ่งมีระบบเครื่องยนต์กลไกข้างในซึ่งแข็งแรงชิ้นส่วนใหญ่โตอย่างปัจจุบันนะครับยังไงก็ปลอดภัยและเมื่อคุณทดลองทำในพื้นราบจนคุ้นเคยดีแล้วผมอยากให้ลองท้าทายเพิ่มขึ้นอาจจะมองหาขอบทางที่เป็นปูนหรืออาจจะกำแพงหรืออาจจะเนินหินที่มีความชันระดับหนึ่งเพื่อเราต้องการบล็อกล้อหน้าไม่ให้เคลื่อนที่โดยเอาล้อหน้าของรถคุณไปแตะที่ขอบกำแพงหรือขอบปูนนั้นแล้วทดลองทำเหมือนกันก็คือปล่อยคลัตช์ด้วยรอบเดินเบาถ้ามันไม่พอแล้วถ้ามีความรู้สึกว่าเครื่องยนต์จะดับเพิ่มรอบเครื่องยนต์อีกนิดนึงเต็มที่ก็คือไม่เกิน 2,000 รอบต่อนาทีนะครับแล้วลองทำดูจังหวะที่คุณปล่อยคลัตช์หรือเดินคันเร่งเพิ่มรอบเครื่องยนต์โชคอัพหน้าจะยืดขึ้นพอรู้สึกว่ามันเริ่มสูงไปรอบเครื่องยนต์เริ่มสูงเกินไปกำคลัตช์ปล่อยให้มันตกลงมาแล้วเริ่มทำใหม่ซ้ำๆนะครับการฝึกสิ่งนี้บ่อยๆซึ่งคุณสามารถทำได้เองที่บ้านในโรงจอดรถที่บ้านในขอบทางหน้าบ้านนะครับที่เป็นภายในหมู่บ้านนะครับในพื้นที่ส่วนตัวใช้รอบเครื่องยนต์ไม่สูงข้อดีของการใช้รอบเครื่องยนต์ไม่สูงก็คือตัวคุณไม่มีการขยับไม่มีการเขย่าในจังหวะที่คุณใช้รอบเครื่องยนต์ไม่สูงมากส่งผลให้คุณไม่เหนื่อยในขณะขับขี่และที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะคุณไม่ได้ใช้รอบเครื่องยนต์สูงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราทำทุกอย่างด้วยความเร็วต่ำที่ความเร็วต่ำคุณสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่ถ้าเกิดคุณใช้รอบสูงคุณไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ลองไปฝึกกันดูนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆตอนหน้าของ EPT Channel จะเจอเรื่องอะไรกันต่ออีกลองติดตามกันดูอย่าลืมนะครับจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยพบกันตอนต่อไปสวัสดีครับ